หลวงพ่อมีอุบายในการรักษาพรหมวิหารสี่จะแนะนำลูกศิษย์ได้ไหมได้เราจะอธิบายให้ฟังแนะนำได้เรื่องพรหมวิหารสี่มันเป็นธรรมะของผู้ใหญ่ถ้าบุคคลใดมีพรหมวิหารสี่ประจำใจแล้วถึงอายุน้อยก็ตามยังถือเป็นผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่อายุจะ50 60 70 ปีก็ตามถ้าพรหมวิหารสี่ไม่มีในใจถือเป็นเด็กกลางถนนซะด้วยไม่รู้ภาษาคนว่าเด็กพรหมวิหารสี่หน้าที่ของเราเป็นผู้นักปฏิบัติเนี่ยควรจะใส่ใจเอาไว้พรหมวิหารสี่เนี่ยแม้แต่คำเดียวว่าเมตตาเมตตาคำเดียวเนี่ยมันกินประโยชน์กว้างมากคือโลกของเราเนี่ยมันอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นส่วนใหญ่เราจะดูว่าประเทศไทยเราก็ดีประเทศอื่นเขาก็ดีศึกษาเถอะพรหมวิหารสี่อันนี้มันมีประจำอยู่ทุกชาติทุกประเทศทุกภาษาทุกศาสนาแต่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นักแต่สำหรับเมืองไทยเรามีไหมพรหมวิหารสี่มีบางทีก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกันบางคนมีการศึกษาพรหมวิหารสี่มากเหมือนกันแต่ปฏิบัติไม่ได้แต่พูดในทั้งวันทั้งคืนเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพูดทั้งวันทั้งคืนพูดได้แต่ปฏิบัติไม่เป็นอันนี้ก็เหมือนกับไม่ได้นั่นแหละพรหมวิหารสี่มันมีอยู่ประจำโลกมาแต่การไหนๆถึงว่าศาสนาพุทธของเรายังไม่เกิดขึ้นมาในโลกอันนี้พรหมวิหารสี่ก็มีมาก่อนนะพระพุทธเจ้าด้วยพรหมวิหารสี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องเก่าๆแต่ก่อนมาก่อนนะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสมัยคนเกิดยุคสมัยก่อนหลายหมื่นปีหลายพันปีเป็นแสนปีมาแล้วเนี่ยคนยุคนั้นสมัยนั้นมีความเมตตาต่อกันไหมมีคนสงสารต่อกันไหมมีคนมีความให้ความเป็นธรรมแก่คนอื่นว่ามุทิตาความส่งเสริมโมทนาว่าคนนั้นทำดีอนุโมทกับเขามีไม่มีแต่คนขัดก็มีเหมือนกันมีคนอุเบกขาไม่มีเหมือนกันคือพรหมวิหารสี่เป็นพรหมวิหารประจำโลกจะมีอย่างนี้ต่อไปถึงศาสนาพุทธเราจะหมดไปใน 5,000 ปีก็ตามพรหมวิหารสี่ก็จะมีต่อไปอย่างนี้มันเป็นสัญชาติของมวลสัตว์ทั้งหลายมีอยู่ต่อกันเช่นว่าเมตตาเนี่ยเมตตาคำเดียวเนี่ยเป็นคำประจำโลกปฏิการไหนๆถ้าสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาไม่มีเมตตาต่อกันอยู่กันไม่ได้ขนาดสัตว์เดรัจฉานเขายังมีเมตตาต่อกันอยู่ด้วยกันได้อย่างมดแดงเนี่ยเขาก็รวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ด้วยกันเขาก็เมตตาต่อกันสงสารกันอยู่ด้วยกันปกป้องกันได้เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะไปทำลายเขาก็ช่วยกันรักษาปกป้องเขาคือเมตตาต่อกลุ่มเขานั่นเองเนี่ยความเมตตามีประจำโลกว่าเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถ้าโลกนี้ขาดความเมตตาเมื่อไรโลกฉิบหายเป็นธรรมชาติไปเองแต่ไม่เป็นไปไม่ได้แต่ก็มีความเมตตาอยู่ประจำโลกนั่นเองขนาดสัตว์เดรัจฉานบางประเภทที่เคยกินเนื้อสัตว์อื่นเป็นอาหารประจำแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังมีเมตตาอยู่คือเมตตาต่อโลกของเขาเช่นเสือเป็นต้นราชสีห์เป็นต้นเขาจะให้ความเมตตาแก่โลกของเขานี่ดูสิเนี่ยโลกของเราเนี่ยขาดเมตตาไม่ได้โลกของเราอยู่ด้วยความเมตตาเนี่ยมนุษย์เราทุกคนนั่นแหละเมตตามีทุกคนแต่น้อยมากต่างกันบางคนก็เมตตาในกลุ่มเล็กๆในครอบครัวตัวเองถ้าคนอื่นนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ด่าก็ตีก็รักไม่เมตตากับใครแต่ก็เมตตากับครอบครัวตัวเองอยู่นี่เมตตามันสั้นมันน้อยไปแต่บางคนก็มีเมตตามากไปกว่านี้กว้างไปกว่านี้ในบ้านเดียวกันให้ความเป็นธรรมทั้งหมดสงเคราะห์สงหาทั้งหมดในความเมตตากับคนอื่นนี่คือเมตตามันต่างกันน้อยมากต่างกันแต่มีทุกคน
คำว่ากรุณาความสงสาร ความสงสารความสงสารแก่บุคคลอื่นก็ดีสงสารสัตว์ก็ดีลักษณะในความกรุณานั่นแหละลักษณะอย่างนี้มันมีทั่วโลกถึงบางคนในศาสนาอื่นที่ศาสนาฮินดูก็ตามอิสลามก็ตามเขามีกรุณาไม่มีเขาสงสารเหมือนกันเช่นว่าเขาเห็นสัตว์ต่างๆอย่างนี้เขายังซื้อเอาผลละหมากรากไม้ไปให้นกกินให้สัตว์กินก็ยังมีสมไปนี่เป็นสันดานของคนที่เกิดมามีความสงสารต่อกันต่อมวลสัตว์ทั้งนี้ตัวอย่างคนเลี้ยงปลาเนี่ยปลามันหิวอาหารเอาซื้อปลาหามาให้ปลากินอันนี้คือความกรุณาตัวอย่างการเลี้ยงสัตว์คนเมืองนอกเขาเลี้ยงไม่เลี้ยงเหมือนกันเขาให้สัตว์เขาให้ปลาให้อาหารสัตว์กินเหมือนกันนี่ตัวอย่างที่อเมริกาหรืออินเดียจะมาเคยไปมาไปดูสังเกตการต่างๆโอ้เมืองนี้มีเมตตามีกรุณาถ้าเขาเป็นฮินดูทำนี่ก็ยังมีอยู่ไอ้ทำมาเป็นทำประจำโลกถ้าบุคคลใดมีความเมตตามากเท่าไหร่เนี่ยบุคคลนั้นโทษภัยต่างๆกับสิ่งภายนอกจะมาทำให้เราเกิดความหายนะต่างๆน้อยมากถ้าบุคคลนั้นมีเมตตามากเท่าไหร่จะไปไหนอยู่ที่ใดย่อมมีความเคารพนับถือของบุคคลทั่วไปว่าพูดง่ายๆว่าเป็นบุคคลที่พี่มีเสน่ห์มีแต่คนรักมีแต่คนยินดีไปไหนมีแต่คนให้อยู่ให้อาศัยให้อยู่ให้กินให้ความเป็นธรรมอยู่เสมอนั่นคืออานิสงส์แห่งความมีเมตตาถ้าบุคคลไม่มีเมตตากับคนอื่นแล้วล่ะไปที่ไหนมีแต่ภัยเอาไปมาก็ถูกเขาตีบ้างถูกอะไรต่างๆหลายอย่างให้เกิดทุกข์ทรมานหลายอย่างมันยังบ่นในตัวเองว่าทำไมเราไม่ได้ไปฆ่าเขาเราไม่ด่าเขาทำไมเขามาตีเราเขามาพ่นเรานี่เป็นต้นอันนั้นคือกรรมเก่าเราสร้างมาคือเราไม่ความเมตตากับคนใดมาก่อนกรรมตามสนองขึ้นมาทีหลังเนี่ยความเมตตาเราสร้างเอาไว้ในการสวดว่าสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุเนี่ยความเมตตาเรานี่เป็นคำสวดนี่เป็นประเพณีการสวดแต่เมตตาจริงๆมันอยู่ที่ใจตัวเองว่าการสวดไปแล้วกับใจเราตรงกันไหมหรือสวดไปแล้วก็อาจทำลายคนอื่นได้ฆ่าสัตว์ได้นี่เป็นต้นใช่ไม่ได้มันต้องดูใจตัวเองถ้าใจเรามีความเมตตากับคนใดคนหนึ่งกับสัตว์แล้วนะถึงจะไม่สวดกับเมตตาอยู่นั่นเองอุเบกขา การวางเฉยนี่ก็อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้ว่าสิ่งใดที่เราไม่สามารถที่จะช่วยได้เราก็ต้องวางอุเบกขาเอาไว้เช่นเราเห็นคนที่จะฆ่ากันตีกันนั่นเนี่ยเราช่วยไม่ได้ก็ต้องอุเบกขาเอาไว้อย่าไปเดือดร้อนกับเขาอย่าไปร้องไห้ตามเขาหรือว่ากรรมของสัตว์หรือว่าเห็นงูไปเห็นปลากินปลาก็ดีเราช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยมันจำเป็นหรืออะไรจะช่วยได้ถ้าสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยเราช่วยเราก็ช่วยได้ช่วยเต็มที่ถ้าเรามันเหลือวิสัยเราช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยคืออุเบกขาถือว่าเป็นกรรมของสัตว์นี่อุบายการให้ธรรมะข้อสุดท้ายที่ว่าพรหมวิหารสี่ในที่บายไปนี้จะมีใครบ้างที่สงสัยอีกมีไหมคือการดูได้เนี่ยคนดูเฉยๆเมตตาผู้อุเบกขาแต่มันมีเมตตาประกอบอยู่แล้วมันสายเดียวกันเรามีความเมตตาต่อเขาอยู่แต่เราช่วยไม่ได้เรื่องวิสัยนี่เป็นเรื่องของเมตตาเรื่องของอุเบกขาเรื่องการดูได้นี่อีกอย่างหนึ่งมันไม่อยู่กับความเมตตาไม่มีเป็นอุเบกขาไม่ได้นั่นมันเฉยเกินไปสิ่งบางอย่างพอจะช่วยได้ก็ไม่ช่วยดูได้เฉยๆนั่นเองมันเปรขาเกินไปเปรขาไม่เป็นธรรมพวกนี้เราไม่นับพโนเปรขาตัวนี้เป็นคนที่ไม่เอาไหนเลยนะคนนั้นน่ะเราไม่นับเข้าอุเบกขาไม่มีธรรมในใจให้เราตัดสินใจเองว่าจะเอาผลข้างไหนดีเอาประโยชน์ส่วนมากหรือเอาส่วนน้อยเอาไว้เอาส่วนมากไว้ก่อนนะดีถ้าเราไปช่วยเขาถ้าว่ามีเหตุที่จะเกิดขึ้นมีบ้างแหละมีความทุกข์บ้างแหละแต่ผลดีมันมากกว่า
เราต้องตัดสินใจเอาผลดี